ครับค่ะค่ะติดต่อประสาทประชาสัมพันธ์ของ ที่วันนี้ดิฉันติดต่อเข้ามาค่ะ จะแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับหมายเลขโทรศัพท์นะคะติดต่อจากสำนักงาน ถ่ายไว้เนี่ยมึงประสาทก็ทำหน่อยที่ถ้าเขาให้มึงมาทำงานการบ้านมึงอยากไปเหรอมันมีเงินสะพัด30,000 กว่าล้านอ่ะโอ้โหเลยฟังแล้วแบบว่าเยอะขนาดนี้เลยเหรอไม่มีใครที่เขาจะเต็มใจทำหรอกครับนอกจากว่าเขาโดนบังคับคนไทยเนี่ยผมไม่อยากจะเรียกคนไทยเลยพวกนี้เรียกคนขายชาติโอ้โหคือเขาฆ่าและยิงทิ้งก็มีก็คือวันที่1 ถึง 2 กันยาปีที่แล้วผมเสิร์ชหางานในคนไทยในปอยเปตมันมีโพสต์หนึ่งเด้งขึ้นมาว่ารับสมัครพนักงานแอดมินเว็บพนันให้เงินเดือนค่าตอบแทนก็คือ 30,000 ถึง 50,000 บาทต่อเดือนทำงาน20 วันหยุด10 วันแล้วก็บินไปบินกลับเนี่ยฟรีทุกอย่างฟรีหมดค่าใช้จ่ายค่าที่พักทุกอย่างฟรีหมดเลยผมก็ทักไลน์ไปไลน์เด้งขึ้นมาชื่อว่าหมิงผมก็เลยทักไปถามว่าพอดีเห็นโพสต์งานเนี้ยก็เลยสนใจว่าจะไปทำผมก็เลยถามว่าที่นั่นก็คือเขาหลอกไหมอะไรเงี้ยถามด้วยความซื่อครับเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปหรือวิดีโอคอลให้ดูก็ได้เขาก็วิดีโอคอลมาก็คือเห็นโต๊ะคอมยาวประมาณ20 ตัวแล้วก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนั่งทำงานอยู่เขาก็เลยเดินตามโต๊ะคอมเขาก็ทุกคนยิ้มให้ดูหน่อยอะไรทักทายหน่อยเขาทุกคนก็ทักทายผู้สวัสดีครับมาทำงานกับเราที่นี่สบายค่าตอบแทนก็สูงอะไรเงี้ยก็คือก็มั่นใจแล้วว่าเป็นคนไทยทั้งหมดผมก็เลยโอเคตกลงที่จะไปทำงานกับเขาเข้าไปแล้วเนี่ยคือเราไปจอดรถข้างหน้าใช่ไหมครับก็จะมีคนจีนสูงประมาณ170ตัวขาวตัดผมสั้นเดินลงมาถือถุงพลาสติกสีขาวเอาถุงพลาสติกออกมาแล้วก็หยิบเงิน3 ปึ้งใหญ่ออกมายื่นให้คนจีนที่มาส่งทั้งหมด3 คนคนละปึ้งผมก็คุยกับเพื่อนเขาว่าเนี่ยน่าจะเป็นค่าตัวเรา100%เขาน่าจะขายเราแล้วแหละแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มคนจีนนะคะก็มีนักวิชาการซึ่งเขาแบ่งคล้ายๆกับเป็นเจนของไอ้พวกอาชญากรรมทำนองนี้ไว้เป็น3 เจนนะคะอย่างยุคแรกเนี่ยพอออกจากจีนมาก็จะไปอยู่ตามไอ้พวกชายแดนพม่าหรือว่าไม่งั้นก็ไปตามเขตชายแดนทางฝั่งสีหนุวิวในกัมพูชานะคะแต่นี้รัฐบาลจีนก็บีบด้วยการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพราะมันเริ่มมีคดีเกิดขึ้นเช่นติดพนันแล้วผ่อนชำระไม่ได้หรืออะไรต่ออะไรก็โดนจับไปขังคุกในบ่อนนะคะหรือไม่งั้นก็มีข่าวประเภทว่าโยนทิ้งลงมาจากตึกสูงตายกันอะไรอย่างเงี้ยพอจีนตัดสัญญาณคือบีบเขตชายแดนซึ่งอยู่ติดกับจีนเนี่ยนะคะไอ้พวกกิจการพวกนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วก็แตกกระจายไปในที่ต่างๆเจน2ก็จะไปฟิลิปปินส์บ้างไปกัมพูชาบ้างนะคะกลุ่มเหล่านี้พยายามที่จะหาพื้นที่ที่อยู่ห่างจากการเข้าถึงของรัฐบาลจีนคือต้องเป็นพื้นที่ที่มันมีระบบอธิปไตยที่มันซื้อขายได้
แล้วก็รัฐบาลจีนไม่ได้มีอิทธิพลโดยตรงทีนี้เจน3ก็คือเจนที่มาที่ชายแดนไทยพม่าเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่1รัฐบาลจีนไม่ได้มีอำนาจเหนือนะคะ2อยู่ภายใต้กองกำลังชนกลุ่มน้อยอันนี้ที่ได้ยินมาเนี่ยตั้งแต่แรกเขาจริงๆเขาเล็งที่แม่สอดก่อนที่จะข้ามไปเมียวดีด้วยซ้ำไปนะคะแต่เนื่องจากมันมีคล้ายๆกับขั้นตอนที่ต้องขออนุญาตอะไรต่ออะไรหลายอย่างเขาก็เลยเบนเข็มไปที่นั่นการเริ่มต้นของธุรกิจสแกมเมอร์เนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากอยู่ๆมาบอกว่าจะทำสแกมเมอร์นะคะอย่างช่วยโกโก้ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยเริ่มต้นด้วยการบอกว่าจะสร้างเป็น Smart City เป็นเมืองอัจฉริยะนะคะดังนั้นกลุ่มธุรกิจพวกนี้มันมาในรูปแบบของการเป็นนักธุรกิจถือกระเป๋าเข้ามาแล้วก็ยื่นโปรเจกต์มาเพื่อที่จะขอสัมปทานจากพม่าเนี่ยนะคะว่าจะทำสิ่งที่เรียกว่าธุรกิจ Entertainment Complexนะคะอันนี้เราจะคุ้นหูกันดีเพราะว่าในบ้านเราก็กำลังอยากจะเป็นแบบนั้นนะคะช่วยโกโก้เนี่ยโดยเปรียบเทียบแล้วเป็นเมืองเปิดเขายังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปได้เป็นการร่วมทุนกันของกลุ่มซึ่งอย่างน้อยมี8คนร่วมกันเช่าที่จากกองกำลังกะเหรี่ยงเหล่านี้ซึ่งเขาก็จะสร้างตึกซึ่งเขาสร้างจริงไม่ปฏิเสธไม่ได้นะคะแล้วก็เขามีการติดต่อกับทางแม่สอดในการที่จะขอไฟโดยใช้โนมีคนไทยเนี่ยแหละนะคะตอนงานเปิดตัวของไอ้บริษัทญาติให้ International Holding เนี่ยเราก็จะพบผู้บริหารฝ่ายไทยท้องถิ่นเนี่ยนะคะไปร่วมงานนั้นก็จะมีไอ้ดิจิทัลฟุตพิ้นพวกนี้อยู่ประจวบกับช่วงโควิดเนี่ยมันก็ทำให้การหันเข้าหาไอ้การหลอกลวงออนไลน์เนี่ยมัน full circle อ่ะคือแบบเต็มรูปแบบเต็มวงจรนะคะดังนั้นเจน3ของไอ้อาชญากรรมอันนี้เราจะพูดได้ว่ามันกลายเป็นอาชญากรรมข้ามชาติ 100%คนที่มาเกี่ยวข้องกับในขบวนการเหล่านี้มันต้องมีคนซึ่งทำหน้าที่ต่างๆซึ่งกลุ่มเหล่านี้ซึ่งก่อนหน้านี้ทำอาชญากรรมอยู่ในประเทศต่างๆอยู่แล้วก็จะใช้เครือข่ายที่มีอยู่นะคะในการจ้างกลุ่มคนซึ่งรับช่วงในการทำงานแต่ละชนิดซึ่งไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นกลุ่มคนซึ่งทำหน้าที่รีครูทคนในประเทศต่างๆเขาก็จะตั้งบริษัทกำมะลอขึ้นมาใช่ไหมเปิดเว็บไซต์ประกาศรับคนนะคะแล้วติดต่อกับคนจะมีคนสมัครมาก็ต้องอธิบาย description ให้ฟังว่าเป็นงานอะไรต่ออะไรจัดหาทุกอย่างตั้งแต่ตั๋วเครื่องบินรถรับส่งคือออกเงินให้หมดตั้งแต่ต้นนะคะซึ่งทำให้คนเหล่านี้นะคะร่วมเดินทางมาจนกระทั่งถึงปลายทางโครงสร้างการทำงานเนี่ยคือมันจะมีคล้ายๆกับเป็นแค่สามเหลี่ยมพีระมิดเนาะข้างล่างสุดนี่เป็นพวกคนงานทำงานหน้าคอมซึ่งพวกนี้ไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้นะคะไม่สามารถออกจากตึกได้ต้องผ่านsecurity เข้มข้นนะคะระดับที่สูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยเป็นระดับ manager นะคะก็คือคนซึ่งเป็นคนที่จัดการบริษัททั้งหลายซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนจีนรวมทั้งล่ามมีเป็นหลักร้อยหลักพันเหมือนกันนะคะแล้วก็ท็อปขึ้นมาก็เป็นเขาเรียกว่าบอสก็คือเป็นหัวหน้าใหญ่ที่ดูแลตึกซึ่งพวกนี้เข้าออกบริษัทได้เป็นปกติไม่ได้มีปัญหามีวิลล่าให้อยู่นะเขาไม่ได้นอนในตึกนั้นเขาจะไม่ให้คนที่ทำงานอยู่ออกไปข้างนอกจากว่าทำงานครบ1 ปีเขาถึงปล่อยออกคนพม่าเนี่ยเขาจะให้ปล่อยออกได้ทุกอาทิตย์ออกได้ไม่เกินคนละ1 ชั่วโมงคุณต้องกลับมาถ้ากลับมาช้ากว่านี้ก็คือเอาเข้าห้องบอส
ทุกครั้งที่ใครทำผิดเขาจะเอาเข้าห้องบอสแล้วเขาจะเอาไฟฟ้าช็อตแล้วเขาจะได้ยินเสียงคนที่ถูกทรมานอยู่ข้างๆเราเป็นอย่างเงี้ยวนอย่างเงี้ยทุกวันเราจะเห็นอย่างเงี้ยทุกวันเลยจะไม่มีห้องเนี่ยจะไม่มีวันไหนที่เงียบเลยทรมานทุกวันได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนทุกวันวันละ3 ชั่วโมงวันละ3 ชั่วโมงทุกวันตอนเช้ามีคนหนีแอบออกไปแต่ก็ถูกไฟฟ้าช็อตตายคาอยู่ตรงรั้วลวดหนามข้างๆตึกตื่นเช้ามาก็เห็นทหารก็วิ่งไปเอาร่างลงมาเสร็จแล้วเขาก็เอาใส่ท้ายรถเหมือนท้ายรถซาเล้งนะฮะแต่จะเป็นพ่วงข้างหลังเอาศพโยนไปแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกทุกคนไม่มีสิทธิ์ออกไปนอกจากพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็คนพม่านั่นเองทุกคนหาทางออกไม่ได้ผมก็พยายามหาทางออกทุกวัน So the guard just left. It's not here. But I'm taking this risk because I already don't have that much of time. People getting tortured, raped. The Chinese can enter in any time and kill me. It's simple as that. มันมีคนไทยคนหนึ่งครับ แอบเอาคอมเนี่ยแล้วก็เข้า Facebook ตัวเองแล้วก็ไปทักหาญาติพี่น้องขอความช่วยเหลือคนไทยคนนี้ก็ขอความช่วยเหลือบอกพิกัดบอกจุดบอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแม่เขาก็ไปติดต่อสถานทูตก็ส่งเรื่องมาที่เมืองเนี้ยนี่เขาก็รับรู้แล้วว่าโอเคคนนี้ไปแจ้งความเขาก็เลยประชุมเรียกคนไทยเข้าไปในห้องกระจกเขาก็เรียกไปคุยประชุมว่าคนไหนเป็นคนฟ้องคนบอกก็ไม่มีใครพูดเขาก็เรียกชื่อมาไอ้คนไทยคนนี้ก็ยกมือขึ้นแล้วก็โอเคให้คนไทยทั้งหมดออกไปจากนั้นเขาก็เรียกคนจีนมา 4-5 คนเข้าไปในห้องผมหันกลับไปเห็นเขาเอาเก้าอี้หวดเข้าไปคนไทยคนเนี้ยตีเต็มแรงเลยลุมตีลุมทุบลุมต่อยลุมตีลุมชกประมาณบ่ายๆจนกระทั่งบ่าย 3ไอ้พวกคนจีนเขาออกมานั่งข้างนอกสูบบุหรี่กินน้ำเสร็จแล้วเขาก็เดินเข้าไปตีลุมประมาณ 4 โมงเย็นเขาถึงเลิกปล่อยออกมาคือพวกเราก็ทำงานอยู่เนี้ยวนถูกทรมานถูกทุบตีบ้างถูกตีถูกตบมีคนหนึ่งด้วยความเครียดจัดเขาก็เดินขึ้นไปบนห้องเข้าไปในห้องน้ำได้ยินเสียงเก้าอี้ล้มผมก็วิ่งเข้าไปดูปรากฏว่าคือเขาแขวนคอตัวเองทุกคนเห็นก็คือรีบวิ่งไปอุ้มขึ้นมาตัดเชือกแล้วก็เอาลงมาข้างล่างคือตายยังไม่หลับนะครับพอตัดแล้วเขาก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยหายใจขึ้นมาแล้วเขาก็น้ำตาไหลเขาก็ร้องไห้คือทุกคนก็รู้คือปลอบใจกันคือไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าคงไม่มีใครคาดเดาตั้งแต่ตอนนั้นว่าจะกลายไปเป็นเมืองสแกมมิ่งก็คือทำเป็นเมืองคาสิโนนั่นแหละก็แน่นอนก็ทำให้คนก็ตื่นเต้นกันทุกฝ่ายนี่รวมทั้งกลุ่มกองกำลังกะเหรี่ยงชายแดนซึ่งมองว่ามันประเทศมันก็จะเจริญหมายถึงว่ารัฐที่เขาดูแลอยู่ก็จะเจริญนะคะคือถ้าให้พูดอย่างเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเนี่ยฉันคิดว่าทุกคนก็คงมองว่ามันเป็นการพัฒนาชายแดนเมืองชายแดนแบบหนึ่งในยุคต้น9 คนนะครับอยู่ข้างบนคนหนึ่งลงมาไม่ได้ครับขอความช่วยเหลือครับที่คนที่มาใหม่ความช่วยเหลือครับให้ด่วนที่สุดนะฮะเพราะว่าช้ากว่านี้แล้วเดี๋ยวผมจะถูกขายไปที่อื่นนะฮะทีนี้วันที่17หรือ18เนี่ยครับเหมือนกับว่าเขาเห็นว่าเรายังทำงานให้เขาไม่ได้ทุกคนยังหาลูกค้าให้เขาไม่ได้ยังหาการยังให้ลูกค้ามาลงทุนไม่ได้สักทีเขา
เขาบอกว่าเขาพูดหยาบมาเลยครับบอกว่ามึงจะทำงานให้กูดีๆไหมเพราะทุกครั้งที่กูไปตรวจงานมึงไม่เคยชวนเขาลงทุนเลยมึงรู้กันหรือเปล่ามึงพยายามไม่ทำงานให้พวกกูหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้ามึงอยากกลับบ้านมึงเสียเงินมาคนละ500,000 หรือ800,000กูจะปล่อยมึงกลับบ้านแล้วกูจะไม่ไปส่งมึงด้วยถ้ามึงเสียเงินให้กู1,000,000กูจะไปส่งมึงถึงที่สนามบินมันดาเลย์มึงจะเอายังไงแน่นอนนะครับทุกคนไม่มีเงินบอกว่าพวกเราไม่มีเงินเขาถ้าไม่มีเงินมึงต้องทำงานให้กูครบ1 ปีถึงจะปล่อยจะเอายังไงบอกโอเคผมยอมทำงานโอเคต่อไปนี้ให้เวลา7 วันถ้ายังทำงานให้ไม่ได้ผมขายแน่นอนก็ไม่เข้าใจว่าขายไปไหนคือมีเคส2-3 เคสที่ทางโครงการวิจัยคือผู้ช่วยนักวิจัยได้เข้าไปสัมภาษณ์2 คนนี้เขาก็โดนบังคับโดนทำร้ายร่างกายแต่ก็ยังคงทำงานไม่ได้ถึงเป้าสุดท้ายก็เลยโดนขายเขาก็เล่าให้ฟังอยู่ว่าต้องเดินทางจากแม่สายท่าขี้เหล็กลงมาถึงที่ชเวโกโกะซึ่งเพื่อมาทำงานใช้หนี้นี่กระบวนการนี้มันก็น่าสนใจว่าขายมาที่นี่เนี่ยเนื่องจากตอนสัมภาษณ์ผู้ช่วยนักวิจัยเขาไม่ได้ถามนะว่าทำไมต้องขายมาที่นี่แต่ดิฉันเองอาจจะสงสัยว่าเพราะว่าที่นี่มันมีวิธีการจัดการคนที่เหี้ยมโหดกว่าหรือเปล่าหลังจากนั้นเนี่ยพอผมฝูกขายออกไปที่ตึกริมน้ำห่างกันประมาณ1 กิโลตรงเนี้ยคือนรกของคนไทยเลยเพราะมันทำงานไม่ให้หยุดไม่ให้นอนพักเลยผมว่าไม่ใช่ก็ตั้งแต่ที่เราไปแล้วก็ไปจับแล้วไปรับฝั่งเขมรมาทางโน้นมาเนี่ยฮะมันก็ออกว่าตั้งใจจะไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องเสิร์ฟอาหารไปเป็นแม่ครัวเป็นคนล้างจานแต่ไปมาบอกให้ไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับมันก็เลยบังคับอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมทำอะไรก็ไม่ได้แต่ถึงขั้นที่บอกว่าทำร้ายร่างกายตบตีเนี่ยในส่วนของที่เคสของพี่เองเนี่ยยังไม่เห็นนะฮะอาจจะมีเคสของรายการอื่นๆทุกคนจะอ้างเป็นเหยื่อหมดเลยมีพม.มาอะไรมาแต่โดยส่วนตัวนะผมว่าไม่ใช่คุณไปบอกว่าไหนอยากจะไปทำงานด้านนู้นด้านนี้แต่กลายไปอยู่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไงก็ไม่รู้ฉันอยากจะไปเป็นแม่บ้านอยากเป็นอะไรแต่โดนบังคับโดนเฆี่ยนตีโดนบังคับมันใช่หรือเปล่าครับต้องดูรายละเอียดให้ดีอาจจะมีแต่ผมว่าเปอร์เซ็นต์น้อยไปเนี่ยทุกคนต้องการตังค์ไงเงินดีแต่ลืมไปว่าคุณทำบาปมโหฬารให้กับคนไทยทั้งชาตินะเราทำ call center ตั้งแต่เมื่อไหร่เป็น HR ก็อยู่ใน call center นั่นแหละไปหาคนมาทำงานเฉยแล้วเราไม่สงสารคนถูกหลอกหมดตัวแล้วฆ่าตัวตายเห็นไหมอันนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องของหนูอะค่ะไม่ใช่เรื่องของเราเพราะหนูไม่ได้เป็นคนหลอกเมื่อข่าวเขาก็ออกทุกวันนะคะก็ไปเชื่อมันก็โง่แล้วนะคะเตือนภัยแปลกดีนะอันนี้คือของจริงครับของจริงหนักกว่านี้โหดกว่านี้ก็คือผมกลับมาวันแรกผมตัวผอมแล้วดำผมจะนอนละเมอเที่ยงคืนจะมีการสะดุ้งตื่นอาบน้ำแล้วก็จะออกไปทำงานจนนึกขึ้นได้ว่าเราอยู่บ้านแล้วคือมันเป็นแบบนี้มาบางคนไปลบมาคือมันหวาดระแวงมาตลอด7 วันถึงดีขึ้นทุกวันผมจะต้องกินยานอนหลับกินยาแก้แพ้ทุกคนไม่มีใครเขาอยากทำน้อยมากที่จะมีคนเต็มใจทำแต่ก็เต็มใจทำก็คือมีกลุ่มคนจีนคนต่างชาติที่เขาหลอกมาอีกทีนึงแต่ชุดคนไทยใหญ่และคนไทยเนี่ยยังไม่เขาไม่ท
นอกจากว่าเขาโดนบังคับ สมมติว่าถ้าไม่ทำเนี่ยเขาโดนตีโดนอดข้าวแล้วโดนขายต่อบางทีขายไปในที่ที่แบบโอ้โหคือเขาฆ่าแล้วยิงทิ้งก็มีคือเราอยู่ในนั้นอ่ะเราเห็นหมดว่ามันเป็นยังไงไอ้คนไทยเนี่ยผมไม่อยากจะเรียกคนไทยเลยนะพวกนี้เรียกคนขายชาติเพราะว่า call center ที่โทรหาเราทุกวันเนี่ยมันพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาพม่าหรือภาษาจีนพูดภาษาไทยแล้วที่ฟังมานะวันหนึ่งเจ้าจะต้องหลอกคนไทยให้ได้วัน 150,000 บาทให้ได้ถ้าคุณหลอกไม่ได้วันนั้นลงจากตึกมาวิ่งรอบสนามบาส10 รอบไม่ได้อีกลงมาวิ่งอีกทุกวันวันนั้นหลอกไม่ได้วัน150,000วิ่งอยู่นะเพราะเงินเดือนที่นั่นมันดีไงนะครับแต่คุณลืมไปว่าคุณขายชาติคนที่ขายชาติทำร้ายคนไทยด้วยกันเนี่ยคือทุกคนไม่มีใครอยากทำร้ายหรอกครับน้อยมากที่มันอาจจะมีสักปิดบางกลุ่มแล้วกันที่เขาเต็มใจเพราะว่าเขาเดินสายนี้มาโดยตลอดทั้งชีวิตของเขาอะนะเคยพบกับคนไทยที่เต็มใจไปทำงานที่นั่นไหมครับมีคนไทยที่เต็มใจไปทำงานมีผมได้คุยอยู่ประมาณคนหนึ่งคนเนี้ยเขาบอกว่าคือเขามีคดีติดตัวคือเขามีคดีเขาเรียกว่าอะไรนะบัญชีม้าแล้วเขาก็คือไม่สามารถอยู่ในไทยได้เขาก็เลือกที่จะมาทำงานต่างประเทศโดยที่ทำงานแบบเนี้ยเขาก็รู้อยู่ว่าเป็นงานหลอกคนงานอะไรคนอะไรเขาหลอกคนเนี่ยโทรไปหลอกคนเนี่ยเขาจะได้ค่าหัวเนี่ยนะค่าหัวเนี่ย50,000คนละ50,000ถ้าหลอกได้ประมาณ100,000เขาก็ได้ละ50,000หลอกได้200,000เขาก็ได้ละ100,000คือเงินมันคือมันได้เยอะเขาเลยเลือกทำงานตรงนี้ทำตรงนี้ดีกว่ามันมีเงินสะพัด30,000 กว่าล้านอ่ะต่อปีอ่ะโอ้โหเลยฟังแล้วบอกว่ามันเยอะขนาดนี้เลยเหรอประเทศไทยเนี่ยเอาณวันนี้นะมีบัญชีม้าไม่น้อยกว่า 400,000 บัญชีแล้วการที่บัญชีม้ามันเพิ่มทวีคูณกลายเป็นหลักแสนบัญชีได้แบบนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ธนาคารไม่กำกับดูแลหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยเราจะให้ทุกธนาคารสามารถเห็นเส้นทางการเงินอื่นๆด้วยของทุกธนาคารเห็นกันข้ามธนาคารได้ฉะนั้นทุกธนาคารทุกบัญชีที่เป็นของชื่อคนคนนั้นจะถูกจำกัดเส้นทางเดินเงินจะถูกขจัดออกไปได้แล้วบางคนก็ถามว่าตำรวจจับแต่บัญชีม้าทำไมไม่จับต้นต่อถามว่าถ้าไม่เริ่มบัญชีม้ามันจะถึงกิฟโตรมันจะถึงโพยกล้วนมันจะถึงต่างชาติสีเทาหรือเป็นเจ้าของได้อย่างไรเพราะเริ่มต้นมันต้องเริ่มจากบัญชีม้าคืออาชีพตำรวจไซเบอร์เนี่ยมันไม่เหมือนลักวิ่งชิงปล้นฆ่ากันตายตำรวจทำคนเดียวพอไหวไล่กล้องไล่อีมี่ไล่โทรศัพท์ไล่เส้นทางแต่อันนี้มันเงินในอากาศเวลาเงินออกจากกระเป๋าเราไปเนี่ยชาวบ้านจะถามเนี่ยไม่ได้ถามธนาคารนะถามใครวะตำรวจครับเมื่อไหร่จะได้ตังค์คืนครับคุณตำรวจไซเบอร์ครับเงินหายไป50 ล้านยังไม่รู้เลยครับว่าเงินค้างท่อมีหรือไม่ตรงนี้เป็นภาระอย่างหนักหน่วงของธนาคารสมาคมธนาคารซึ่งมีการประชุมกับกระทรวงดีโดยตลอดครับเขาก็งวดกันเต็มที่แต่แบงค์ทำอะไรได้มากกว่านี้นะมันควรจะมีอเจนดาในการคล้ายๆกับต้องการยุติกิจการพวกนี้อาชญากรรมพวกนี้ยุติอาชญากรรมพวกนี้เพราะว่าอันนี้พูดไปถึงธนาคารแล้วทุกกลุ่มที่เกี่ยวข้องสาธารณูปโภครัฐวิสาหกิจเอกชนธนาคารอ่ะมันต้องมีอเจนดาอันนี้เป็นอเจนดาใหญ่อ่ะคำถามคือรัฐไทยจะเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามกระบวนการสวยเขตชายแดนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคุณโรมในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงสภาผู้แทนราษฎรพร้อมกับคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาค่ะนี่คือข้ามกันปกติไม่มีตรวจเลยเหรอค่ะอย่างนั้นนะคะไหนฟังสิก็เรามาที่นี่เพราะว่าที่นี่คือเชเวกุโกนะครับก็เป็นหนึ่งในที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องของพวกธุรกิจสแกมนะครับแล้วก็มีคาสิโนมีการค้ามนุษย์นะครับเกิดขึ้นที่นี่นะครับแล้วก็จะเห็นว่าการข้ามง่ายมากนะครับน้ำอาจจะแรงนิดนึงไหลแรงนิดนึงแต่ว่าถ้าเราดูจากตรงนั้นเนี่ย
เราจะเห็นว่ามันนิดเดียวนะครับมันไม่กี่เมตรเท่านั้นเอง เหมือนมีคนว่ายน้ำไปด้วย เมื่อกี้เราก็เห็นว่าการข้ามมันง่ายขนาดไหนได้มีคนสาธิตให้เรานะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกรรมาธิการนะฮะคนที่ทำแต่ว่ามันได้พิสูจน์ให้เห็นว่าจริงมันง่ายมากนะครับในอดีตมันมีท่าข้ามพวกนี้นะคะจากความเป็นมาเฉพาะของแม่สอดเมียวดีแต่ปัจจุบันน่ะมันเป็นพื้นที่นี่เป็นแหล่งอาชญากรรมมันจึงมีความจำเป็นที่จะต้องสำหรับรัฐไทยอ่ะที่จะต้องควบคุมกำกับให้มันเข้มงวดขึ้นเพื่อไม่ให้ท่าข้ามพวกนี้มันกลายเป็นสะพานทำให้อาชญากรรมมันสามารถที่จะข้ามไปข้ามมาได้มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่รู้เลยว่าในใครบ้างข้ามในแต่ละวันเจ้าของท่ารู้ข้อมูลอยู่แล้วนะคะแต่ในเมื่อมันไม่มีระบบบันทึกไม่มีการรีจิสเตอร์ไม่มีการตรวจวีซ่าหรือมันก็เลยกลายเป็นท่าที่อนุญาตให้ความเถื่อนมันเกิดขึ้นได้ทำไมเราไม่รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างโครงสร้างพื้นฐานได้สัมปทานกลับมาก็จะต้องก็คือเผื่อไว้ว่าจะมีสัมปทานอีกใช่ครับคือว่าเราก็ไปสืบมาแล้วว่าคือช่วงที่ไม่ได้ขายไฟเนี่ยชาวบ้านทางฝั่งพม่าก็เดือดร้อนนะครับคือเราตัดไฟไปแล้วเนี่ยแสงสว่างก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับถึงเราจะตัดไฟเขาก็ยังใช้เครื่องกำเนิดอยู่ครับเขาก็พูดจริงนั่นแหละต่อให้เราไม่ขายเนี่ยเขาก็มีเครื่องปั่นไฟคือเอาเหตุผลแบบนี้มามันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ไปจับเนี่ยเขาก็หลอกชาติอื่นด้วยถึงเราห้ามไม่เขาหลอกคนไทยเขาก็ไปหลอกชาติอื่นงั้นปล่อยให้เขาดำเนินกิจการไปแบบนั้น เราสู้ไปขอแชร์เบเนฟิตมาไม่ดีกว่าเหรอคุณไม่รู้สึกอะไรเหรอว่าเงินที่คุณได้เนี่ยจากการขายไฟให้เขาเป็นเงินที่มันเกิดจากการหลอกลวงประชาชนอะมันไม่ใช่เป็นเงินของเขาตั้งแต่แรกต่อให้เขาสามารถที่จะไปหาแหล่งกำเนิดไฟฟ้าได้แต่สิ่งที่ต้องคิดอยู่ในใจตอนนี้ก็คือว่าเฮ้ยคุณจะคัดยังไงคุณจะแบบตัดเส้นทางลำเลียงทุกอย่างได้ยังไงมากกว่ามันทำให้ต้นทุนการทำธุรกิจผิดกฎหมายพวกนี้นะคะมันลำบากมากขึ้นมันต้องบีบทุกทางต้องคิดแบบนั้นไม่ใช่ว่าเฮ้ยไหนๆเขาก็แบบว่าอีนี่อยู่แล้วเราไปขอแบ่งส่วนมาไม่ดีกว่าเหรอโอ้นี่มันแบบจริยธรรมคำถามนี้ปัญหาทางจริยธรรมอย่างมากมาแล้วส่วนใหญ่ผมจะเห็นใจผู้มีอายุคนเฒ่าคนแก่แล้วนั่งรถเข็นมาแล้วก็ร้องไห้ซึ่งถ้าเราเป็นคนหนุ่มเป็นอะไรก็ว่าไปแต่เขาจะอายุ70-80แล้วเนี่ยมึงจะไปหลอกเขาอีกวะเนี่ยท่านอุตส่าห์เก็บเงินไว้ตอนเกษียณไม่มีและเป็นหนี้เพิ่มให้อีกอายุท่าน60เกือบ70แล้วนี่คือความมันไม่รู้จะพูดยังไงเพราะเป็นคนไทยโดนหลอกและเป็นเหยื่อจำนวนมากจำนวนไม่น้อยฆ่าตัวตายจำนวนไม่น้อยอยู่ในสภาพซึมเศร้าอยู่ในสภาพที่ใช้ชีวิตไม่ได้คนที่เป็นคนแก่วัยเกษียณเงินบำนาญที่เก็บมาชั่วชีวิตโดนหลอกไปภายในพริบตาเวลาเราอ่านข่าวเจอคุณยายคุณตาที่ขนาดห้ามแล้วเขายังรู้สึกว่าเขาเชื่อในสิ่งพวกนี้มันอ่านแล้วมันรู้สึกหดหู่คืออันนี้เราไม่สามารถที่จะคุ้มครองคนเหล่านี้ได้นะหวาดระแวงทุกครั้งอย่างนี้เปิดหน้าก็หวาดระแวงฉะนั้นผมก็กลัวทุกครั้งที่แบบเปิดหน้าหรือให้สัมภาษณ์อะไรไปเป็นเวลา9 เดือนแล้ว9 เดือน10 เดือนแล้วที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่ลืมเสียใจมากเสียใจที่สุดทำร้ายตัวเองแล้วยังได้ทำร้ายลูกไม่เคยมีอาชญากรรมไหนประเทศที่มันมาเคาะถึงหน้าประตูบ้านของคนไทยอ่ะแบบท่วนหน้าแบบนี้คือทุกคนเจอได้หมดอาจจะเป็นแบบพ่อแม่คุณหรืออาจจะเป็นญาติของคุณอาจจะเป็นใครที่คุณแบบว่าทั้งรู้จักและทั้งไม่รู้จักปีหนึ่ง30,000 ล้านเนี่ยคุณคิดว่ามันจะเป็นใครได้บ้างอ่ะแล้วถ้าเราบอกว่าเรื่องนี้มันไม่เออเจนเนี่ยมันไม่ด่วนเนี่ยมันเรื่องไหนที่มันเออเจนมากกว่านี้หรอเดี๋ยวจะลืมแจ้งช่วงเช้าที่ผ่านมารัฐมนตรีดีเอ
พูดถึงประเด็นที่เตรียมจะออกพระราชกำหนด เกี่ยวกับกรณีการแก้ปัญหามิจฉาชีพออนไลน์ ที่จะออกกฎหมายให้ธนาคารรับผิด 100% เลย ถ้าประชาชนถูกมิจฉาชีพหลอกอะค่ะ ถามคุณประเสริฐก่อนถามแรงๆเลยทำจริงได้ใช่ไหมไม่ใช่ขายฝันหรือเปล่า ท่านยืนยันว่าเป็นกฎหมายที่ทำได้จริง ไม่ใช่การขายฝันค่ะ การที่บริษัทยาไทยประกาศยุติกิจการในเมืองชเวโกโกตั้งแต่วันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา มีรายงานนะครับว่าเป็นเพียงข่าวลือ วันนี้ประเทศไทยของเราคือเหยื่อฮะเรามีความเสียหายหลายด้านเต็มไปหมดฮะไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่ถูกหลอกสูญเสียเงินจำนวนมากหลายคนถูกหลอกไปเป็นแรงงานขบวนการค้ามนุษย์และแม้แต่ประเทศไทยก็ได้กลายเป็นเครื่องมือเพื่อนำไปหลอกคนทั่วโลกท่านประธานคะ ครับเชิญครับ ท่านประธานคะดิฉันทันตแพทย์หญิงศรียดาปาริมาพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะดิฉันขอประท้วงท่านประธานในข้อที่ 9 นะคะท่านประธานต้องควบคุมการประชุมให้สมาชิกได้อภิปรายให้อยู่ในประเทศไทยค่ะขอบคุณค่ะท่าน ครับเดี๋ยวผม รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์มิจฉาชีพและอาชญากรรมข้ามชาติเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนโดยการเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการป้องกันและปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์